ฝนตกไว้ทั้งคืนเลยนะคะบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะหอมไอดินไอธรรมชาตินะคะไอดินไอธรรมชาติดูต้นเงาะนะคะต้นเงาะกำลังลูกเต็มเลยนะพระก็จะมีองค์เดียวนะคะวันนี้บิณฑบาตองค์เดียวนะคะช่วงโควิดนะคะแล้วก็พระก็จะบิณฑบาตองค์เดียวนะคะ